ลงเรือเลยลำเดียวกูดีโอ้ยเดี๋ยวหักค่าภาษีครับนั่นก็ต้องไปเลือกดูวัดไหนที่มีการประกอบการฝึกฝนซึ่งมีเทศบางเทศสอนเราให้ขับ